สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามากันที่ถนนรพช4090นะครับวันนี้เรามาวัดบวกกลางนะครับมาตามแผนที่นะครับเป็นถนนแยกจะไปตังงานบ้านเจ๊จางพุ่นนะครับไปครับไปกับโกตีโวโกเหมือนเดิมครับลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับเข้าถนนบ้านบวกกลางมาบ่เมินนะครับเขาก็จะหันหัววัดสีขาวๆแล้วก็มีป้ายชื่อวัดอยู่ทางซ้ายมือเนาะครับบริเวณประตูหน้าวัดนี่เปิ้นก็มีสิ่งบนเสาประตูทั้งสองด้านครับรูปปั้นสิ่งนี้ก็ดูเรียบๆง่ายๆนะครับแต่ก็ว่าก็งามดีครับเข้ามาก็จะหันว่าตั้งขวามือนี่ก็จะเป็นอาคารแฝดสองหลังติดกันเนาะครับแปลกดีนะครับเป็นวิหารของเพื่อนนะเดี๋ยวมาตั้งเพกก่อนครับเอาเตียวมาตามถนนเข้ามาในวัดเปิ้นนี่นะครับเขาก็จะหันว่าซ้ายมือนี่จะเป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับหน้าจั่วของอาคารเปิ้นนี่ก็มีไม้แกะสลักเป็นรูปเครือเขานะครับแล้วก็มีลวดลายลิงอยู่ตัวนะครับดูอ่อนช้อยสวยงามครับถึงแม้ว่าจะเป็นดูแล้วเป็นของใหม่นะครับเป็นของทำมาใหม่แต่ว่าก็งดงามนะครับหางโฮงเอของเปิ้ลนี่ก็ทำเป็นตัวเงาสอดไส้เป็นลายกระนกสีทองเนาะครับนอกจากหางโฮงเขามาเตียวกอยพออันส่วนกำยันของเปิ้ลนี้นะครับไม้กำยันก็ว่าหูจ้างนี่นะครับเปิ้ลแกะสลักลวดลายแต่ละอันเหมือนกันนะครับเป็นลายอันพญานาคมีปีกพ่องเป็นลายของลิงพ่องอะไรอย่างนี้นะครับหลายอย่างครับแต่ละอันเหมือนกันนะครับเตียวดูแล้วก็ม่วนดีครับศาลาอเนกประสงค์นี่ก็มีส่วนจัดไว้สำหรับคนที่เปิ้นมาทำบุญก็ครับเนาะอยู่ตังไหนปุ่นนะครับศาลาเปิ้นเป็นตัวห้องว่าตัวเอลนะครับเป็นมีมุมนี่นะแล้วก็มีส่วนที่เปิ้นจัดไว้ครับมีโต๊ะมีเก้าอี้ไว้พร้อมเนาะครับมีพระมีเจ้าอยู่พร้อมครับเตียวเข้าไปกอยใกล้ๆก็จะหันว่าตั้งหน้านี่มีรูปปั้นของพระครูอดุลจันทโชตินี่ครับหรือว่าครูบาแถวจันทสโลนี่เปิ้นเป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดนี้นะครับเนาะเปิ้นจะตุ้ยท้วมหน่อยตอนเปิ้นอยู่นะครับมาเดียวเปิ้นมาอยู่แล้วเนาะเหลือก้ารูปปั้นครับมาไหว้มาสาที่นี่ได้ตรงกลางก็มีพระประธานนะครับเป็นน่าจะเป็นพระไม้แกะสลักจัดงามครับเปิ้นแคบสีทองไว้นะครับส่วนตั้งข้างๆนี่ก็มีพระไม้เป็นเหมือนกันนะครับเป็นไม้เป็นพระยืนเนาะครับแกะสลักเหมือนกับศิลปะของพม่าเปิ้นจากตัดนี่ตั้งข้างๆเขาจะหันมีบ่อสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับก่อบดินกี่ไว้หลบเลยนะแล้วก็เปิ้นเขียนไว้ว่าเป็นบวกกลางอีนะครับบวกข้างนี่นะบวกข้างแล้วก็มีหูปลิงเนาะมีหูปปั้นลิงไว้ก็ถ้าจะเป็นหมู่ข้างนะครับจากศาลาทำบุญนี่นะครับเลยมาแหมน้อยก็จะมีกุฏิตุเจ้าครับเป็นอาคาร2ชั้นมีมุกยื่นออกมาถึง3มุกเลยนะครับบันไดตั้งขึ้นชั้น2นี่ก็อยู่ตัดตังกลางเนาะมุกตังกลางมีฮาวบันไดเป็นมังกรคายนาคนะครับ2ตัวรูปร่างดูบึกบึนนะครับสำหรับมังกรคายนาคกู้นี้นะจัดงามเหมือนกันนะครับดูแข็งแรงบึกบึนดีท้อฮาวบันไดพวกก็ยาวขึ้นไปทางบนบุเลยนะครับ
ริเวณจั่วอย่างของเปิดนี้ก็ตกแต่งลวดลายเป็นไม้แกะสลักครับกรอบประตูเป็นซุ้มพญานาคประดับลวดลายปูนปั้นก็ดูสวยงามดีครับหันหลายตี้ครับอาคารลักษณะอย่างอีเนาะวันนี้มีโอกาสได้ปะกับเจ้าอาวาสช่วยเล่าเรื่องราวต่างๆลองฟังพ่อนะครับพระอุทัยเนาะครับอ๋อไม่ใช่เจ้าอาวาสเนาะเจ้าค่ะเจ้าอาวาสเนาะ สุมาตรครับเป็นเจ้าอาวาสเนาะครับเนาะครับพระอุทัยเนาะครับอันนี้เป็นมากี่ปีแล้วครับตอนนี้อยู่ว่ามาครับ500กี่ปีก็2,500โอ้68 ปีแล้วเนาะครับโอ้แต่กี่พรรษาแล้วครับนี่ก็56ภาษาเหมือนกัน60ภาษาแล้วเนาะถ้าไปดูนะครับโอ้แสดงว่าเป็นตูมาตั้งยำน้อยแล้วกันเนาะไปดูจบเห็นอายุ10 ปีจบเห็นกับโบสแล้วก็รถจะไปดูนะอ๋อเดี๋ยวนี้ครับประตูครับประตูวิหารเขาเนี่ยที่อันเป็นอันนี้เก่าอัน2อันปุ่นมา2หน้าแล้วนั่นอันนี้เป็นอันเก่ามันก็ครับอันนี้เก่า2อันนี้เก่าแล้วก็ข้างนี้เก่าประตูวิหาร2ก็แล้วประตูวิหารตะวันออกพุ่นเหรอครับ2อันใหม่อันใครฮู้ว่าที่เปิดเป็นฮู้พระพุทธเจ้าเราตั้งลุ่มนี่มีอันฮู้ปลิงโจ๊กฮู้อยู่นี่มันมาเข้ามาได้เมื่อก่อนมาเลยว่าบ้านนี้ว่าบ่อข้างบ้านบ่อข้างนะบ่อข้างครับแล้วมันเป็นบ่อข้างนี่อ๋อบอกก้างไงเนาะครับบอกก้างคือลิงนะเนาะลิงข้างไงเนาะอ๋อแล้วก็เลยมาเป็นชื่อว่าบอกค้างเขาเป็นในบอกค้างนี่อ๋อมันอันเสียงมันเพี้ยนไปเนาะบอกหูเขาบอกอันนี้เนาะอ๋อแต่เดิมนี่เป็นบอกข้างไงเนาะบอกข้างมันเป็นบอกค้างนี่ข้างนี่มันโจกลงไปในน้ำบ่อนั่นนะครับโจกเป็นน้ำบ่ออ๋อคือพระพุทธเจ้าเพิ่นนี่เนาะพระพุทธเจ้ามาพักหันนี่ต้นไม้แล้วก็แฝงบ่อไว้หันบ่กลางมาคดบ่อหันเลยเขาเลยวัดบ่อข้างอยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นบ่อกลางไว้นี่ครับมันเสียงมันเพี้ยนไปหน่อยเนาะอันที่ของเก่าที่แตกกันมีประตูนี่ก็ประตูข้างนี่เนาะประตูทั้งหลังนี่นะครับทั้งมันตกนี่นะครับก็ข้างกันก็จะได้ว่าเฮามีอันวิหาร2หลังครับเมื่อก่อนมันก็มี2หลังอันนี้มันเปลี่ยนแปลงมันเป็นวิหารแฝดอ่ะครับมันมี2หลังนะอ๋อหันมีวัดนี้วัดเดียวเนาะที่เป็นวิหารแฝดนี่นะวิหารแฝดแล้วก็เมื่อก่อนมันก็มีเตาเดียวกันนะวิหารหลังไต่น้อยกว่าแล้วหลังเหนือมันนั้นใหญ่กว่าของตรงนี้แล้วเขาแปลงมาเตาเดียวอยู่เลยอ๋อแล้วข้างในมีอย่างครับมีอ่ะเป็นพระพุทธรูปอย่างธรรมดาเนี่ยเนาะมีพระพุทธรูปน้อยนี่ก็แจไม่ไหนวะนี่พุทธรูปนอนกับวันเขาไปเอาตาในพวกนี้ครับอ๋อนอนกับวันบนดกอยู่ครับอันนี้มีหอทำมาก่อนบรรทัดเก่าก็มีอันประตูหอทำนี่ของเก่าเนาะครับประตูหอทำนี่เก่าอยู่แต่ประตูไม้แปลนนี่ก็เก่าอยู่นะแต่ว่าเมื่อก่อนเป็นไม้มดแต่เขาเจ้าคือแต่เขาต้องบนนี่เป็นไม้เนาะเป็นสไตล์กับไม้ที่แปลนประตูนะประตูนั้นเป็นไม้ครับแล้วมันเป็นชื้นเป็นหนาวก็เป็นชื้นอยู่ข้างนึงเป็นไม้อยู่ครับก็ล่างเขาเก่าถามซื้อเนี่ยเขาเลยขายบนไปเอาเรื่องอีกเสียดายเนาะเป็นไม้แก้สลักวะเนี่ยครับผมแล้วก็ประตูทดเก่าคือบนนอนหลังนั่นนะประตูเนาะครับที่โบสถ์พุ่นน่ะนะครับอันนั้นก็ของเก่าเนาะของเก่าที่ประตูโบสถ์แล้วประตูวิหารหลังข้างนี้แล้วหอถ้ำมันของถ้ำเก่าอันพระธาตุนี่ก็ของเก่าเนาะเก่ากันโอ้จัดงานพระธาตุเฮาก็ได้ฟังอันตุลุงเปิ้นเล่าประวัติมาพอสมควรเนาะครับเฮาก็มาเตียวกอยพ่อครับก็จะหันว่ามีพระธาตุโบราณนะครับมีหัวเตี้ยๆแบบพม่าล้อมรอบอยู่เนาะแล้วก็ทางทิศเหนือทิศใต้ของพระธาตุนี่ก็จะมีซุ้มนะครับส่วนตะวันตกนี่ทางด้านนี้ที่เฮาหาเนี่ยครับจะเป็นซุ้มเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นทางเข้านะครับมีประตูทางเข้าแห่ง2ด้านนั้นบ่มีประตูทางเข้านะครับมีเฉพาะด้านนี้
ก็ว่าเป็นนั้นพระธาตุเก่าแก่นะครับพระธาตุนี่ก็ถูกตกแต่งด้วยกระจกสีน้ำมาติดเป็นลวดลายนะครับองค์พระธาตุนี่ก็เป็นทรงระฆังตั้งบนฐานแปดเหลี่ยม3จันทร์นะครับลวดลายเพื่อก็จัดงามครับองค์พระธาตุที่ตั้งบนฐานแปดเหลี่ยมนี่ตั้งลุ่มลงมานี่ก็จะเห็นว่ามีเป็นทรงสี่เหลี่ยมย่อมุม12นะครับแล้วก็ตั้งด้านข้างอย่างเปิ้ลนี่ก็ประดับประจกเป็นลวดลายดอกไม้เป็นลายบัวงายพ่องนี้นะครับกอยพระธาตุได้สักหน่อยมาตั้งเพครับมาตั้งเพตะกี้เขากายไปนะครับก็จะเห็นว่าหลังวิหารนี่มีหอส่งน้ำพระพุทธรูปนะครับตั้งในมีพระพุทธรูปสีทองนะครับปางนั่งสมาธินั่งบนฐานดอกบัวนะครับตั้งลุ่มแต้นเพื่อก็จะมีถาดสังกะสีไว้เวลาเขามาส่งน้ำส่งท่าพระที่นี่ได้นะครับเวลาเข้าวัดเข้าวามาเนาะย้อนปิกไปแห่มกรรมครับเขาก็ไปดูซุ้มของพระธาตุแห่มกรรมนะครับจะเห็นว่าซุ้มตึง3ด้านนี่มีลวดลายเป็นลายก้านโคดนะครับก้านใบไม้แล้วก็ตรงกลางเป็นรูปนกยูงศิลปะดูแล้วเหมือนกับมันศิลปะของแบบพม่ามอญนะครับในซุ้มทิศใต้นี้พระพุทธรูปยืนปางประธานพรครับผนังนี่ก่อใจกับเบื้องเคลือบนะครับติดเป็นอันน้อยจนเต็มเลยนะครับก็ทำให้ดูเลื่อมพลายว่าอันเดอะแล้วก็ตรงข้างนะครับตรงข้างด้านหน้าพระพุทธรูปเนี่ยตั้งเสาข้างนี่ก็จะมีพระพุทธรูปเป็นปางยืนนะครับอยู่2ข้างเนาะก็เหมือนกับว่าเป็นพุทธสาวกก็อย่าไรบ่แน่ใจเอามาก้อยประตูหลังวิหารที่เป็นของเก่านี่ครับเป็นซุ้มมากรคะกาบอันตัวเงานะครับกาบตัวเงาแล้วก็ประตูนี่ก็เป็นนั้นรูปนกยูงใจคอนี่ปั้นกันนะครับประตูเป็นไม้แกะสลักนะครับแล้วก็ถ้าดูที่ดูดีๆจะหันว่าลาย2ข้างบ่เหมือนนะครับบ่เหมือนกันส่วนตรงลุ่มช่วงลุ่มของประตูไม้แกะสลักเป็นลายก้านโคดนะครับเครือเถาลวดลายงดงามอ่อนช้อยนะครับดูดีๆครับดูดีๆจะหันว่าอัน2ข้างนี่บ่เหมือนกันลายก้านโคดเหมือนกันแต่มันไปโคนละติละต่างครับลวดลายดูเหมือนจะเหมือนกันนะครับแต่เปิ้นวางลายหรือผูกลายไว้บ่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นอันรสชาติอย่างหนึ่งของคนโบราณนะครับที่เปิ้นจ้างทำไว้นะครับว่าทำอย่างที่มันบ่เหมือนกันเอามากอยบริเวณมุมของหัวรอบพระธาตุนี่ก็จะมีรูปปั้นสิงโตนะครับรูปร่างสัดส่วนดูสวยงามครับสิงโตเปิ้นนี่นะเยื้องๆกันหน่อยนี่ก็จะมีรูปปั้นเพราะว่าโคชสิงห์ครับเนาะคือเป็นสิงห์เนี่ยแล้วก็มีงวงมีงาแบบจ้างนะครับเลยเพราะว่าโคชสิงห์ถาดใหม่สักหน่อยครับถาดมาดูซุ้มตังเหนือนี่ก็จะมีพระพุทธรูปเหมือนกันนะครับเป็นปางประทับยืนนะครับเพราะว่าปางประทับยืนหรือว่าเหมือนกับยืนตรงนี่นะครับเปิ้นเป็นปางที่เปิ้นจะทำสมาธิเวลาที่ก่อนที่เปิ้นจะไปบิณฑบาตยามเจ้าอย่างเนี้ยอันแม่ประวัติว่าอย่างนั้นนะครับเปิ้นจะมายืนทำสมาธิก่อนว่าจะไปทางใดดีเนาะดูซุ้มดูพระธาตุพอสมควรครับเฮาลองเตวมาตังวันตกเฉียงเหนือนี่จะหันว่ามีอาคาร2ชั้นนะครับสัดส่วนรูปแบบดูงดงามนะครับเนาะดูงดงามตั้งลุ่มเป็นปูนตั้งบนเป็นไม้ครับอาคารหลังนี้เป็นหอพระไตรปิฎกแบบอันเก่าเลยนะครับแบบ2ชั้นนะครับบริเวณหน้าบันแล้วก็ประตูเป็นไม้แกะสลักปิดกระจกสีนะครับกระจกนี่ก็อันเป็นกระจกจืนนะครับเนาะเป็นกระจกจืนติดไว้จัดงามครับเป็นของเก่าของเกี้ยงงามดีแต่ส่วนตั้งลุ่มของหอไก่นี่เป็นอาคารคอนกรีตครับมีซุ้มโค้งแล้วก็มีเทวดาดูรูปแบบศิลปะหมู่นี้เหมือนเป็นแบบของพม่าเจียงใหม่นะครับเห็นได้หลายๆที่แถววัดในเวียงก็มีนะครับแถววัดแถวบ้านนอกก็มีหลายที่เป็นลักษณะจะอี้นะครับในซุ้มเปิ้นก็มีรูปปั้นเทวดายืนถือคนโทพ่องหม้อน้ำพ่องนะครับแต่ละซุ้มไปก็มีความแตกต่างกันเนาะก็คงจะสื่อหมายถึงความจุ่มเย็นความร่ำรวยนะครับคนโทหม้อน้ำอย่างประมาณจะอ่านกันเนาะเดาเอาครับเฮามาดูทางด้านทิศ
ใต้นะครับซุ้มกลางนี่จะเป็นรูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมเนาะส่วนทางซ้ายนี่จะเป็นเทวดาถือพระคัมภีร์นะครับถือพระคัมภีร์บางคนก็ว่าเป็นโตนโจรจดบุญจดบาปอะไรอย่างนี้ครับส่วนตั้งขวานี่ครับตั้งขวานี่จะเห็นว่าเป็นอันเทวดายืนยกมือห้ามไว้เนาะครับถ้าจะห้ามบ่คือทำความชั่วอย่างอีกกันเนาะตั้งหน้าหอนี่ก็จะมีป้ายติดไว้ชัดเจนครับสำหรับที่นี่นะว่าเป็นหอพระไตรปิฎกตั้งด้านนี้นี่เป็นด้านวันออกนะครับมีซุ้มเพียงสองซุ้มเนาะตั้งข้างมี3นะครับเทวดาในซุ้มตั้งขวามือนี่เห็นว่ากำพวงมาลัยดอกไม้ตัวนะครับดูทีเนาะส่วนตั้งซ้ายบ่มีครับติดกับหอไก่นี่ก็จะเป็นศาลาอเนกประสงค์ครับบริเวณจั่วเปิ้นตกแต่งลวดลายเครือจัดงามครับเตียวต่อมาครับกายศาลานี่มาก็จะหันว่ามีอาคารอยู่เนาะเอามาดูตัดนี่ก่อนครับเอามาดูทางหลังวิหารทางด้านทิศเหนือนี่จะมีซุ้มแล้วก็ประตูทางเข้านะครับที่ตู้เจ้าเปิ้นบอกว่าเป็นของเก่าของเกี้ยของโบราณนะครับจากอันตะกี้มาดูอันนี้แหมลักษณะคล้ายๆกันนะครับลวดลายแกะสลักไม้ของเปิ้นนี้ดูผ่านๆน่าจะเหมือนกันกับอันตะกี้ที่ลักษณะเหมือนกันครับเหมือนกันว่าอันนะแต่มาดูใกล้ๆจะเห็นว่าลวดลายมีความแตกต่างกันเนาะการวางลวดลายกันอะไรนะครับถึงแม้จะเป็นลายก้านคดเป็นลายดอกเหมือนกันแต่ว่าเข้าไปดูละการวางลวดลายของเปิ้นบ่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของงานบักเก่าเนาะบ่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าของเก่าเพิ่นเป็นจะอี้ก็ว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วสลับกันมาใส่อันนี้ผมก็บ่แน่ใจแต่เห็นหลายๆที่นะครับของเก่าเพิ่นจังทำบ่ค่อยเหมือนกันติดกันก็จะมีโบสถ์ครับเป็นอาคารโบสถ์ลวดลายตกแต่งหลังโบสถ์นี่น่าจะเป็นของสร้างขึ้นมาใหม่นะครับแต่ก็เห็นว่าลวดลายก็งดงามดูงดงามบ่น้อยเลยนะครับจัดงามว่าอันเถอะเตียวมาดูทางข้างจะหันว่าหน้าต่างมีกรอบเป็นซุ้มตัวเหงานะครับแต่ก็มีความแตกต่างจากซุ้มหน้าต่างของวิหารนะครับอยู่ใกล้ๆกันก็คือมาดูเปรียบเทียบกันนะครับว่าของวิหารเป็นจะนี่นะครับเป็นซุ้มโฮงเนี่ยส่วนทางเพศนี่เป็นซุ้มตัวเหงานะครับดูแตกต่างกันสักหน่อยเอามากรอยบ้านหน้าต่างนะครับเป็นบ้านหน้าต่างไม้เปิ่นใจวิธีเสาะล่องเป็นลวดลายมีเทพพนมบางส่วนอาจจะดูซ่อมแซมแปลกตาไปนะครับหมูว่าคนซ่อมเปิ้นจะได้นะครับแต่ว่าถ้าเอามาเทียบกับอันของเก่าก็จะรู้สึกว่าแปลกไปเยอะนะครับเนาะหน้าตาก็ดูแปลกไปก็เป็นเรื่องของการเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับมากอยลวดลายหน้าบันแนบข้างลวงพึ่งอย่างของเปิ้ลนี่ก็เป็นลายปูนปั้นสีทองเหมือนกับตั้งหลังนะครับพื้นก็ติดพื้นหลังนะครับติดกระจกสีเขียวเนาะโมเลนโดยรอบเปิ้ลก็มีหัวเตี้ยๆแสดงพื้นที่นะครับมีพัทสีมาโดยรอบแล้วก็มีป้ายบอกว่าเป็นพระอุโบสถนี่นะครับเนาะแต่บ่แน่ใจนะครับเปิ้ลบ่ได้เขียนว่าไม่ยิงห้ามเข้าก่อนนะสำหรับอุโบสถที่นี่นะครับลวดลายการตกแต่งต่างๆน่าจะเป็นผลจากการบูรณะใหม่ในปี 2500 นะครับเนาะลักษณะลวดลายอย่างนี้ก็ดูใหม่ครับดูเป็นของใหม่ใจปูนปั้นแบบปูนพิมพ์พ่องอย่างพ่องนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นของเก่าน่าจะบ่ใจเป็นอย่างอี้นะครับของเก่าน่าจะเหมือนกับตรงเนี้ยครับมาดูตรงนี้ครับตรงซุ้มประตูนี่ครับซึ่งเป็นของเก่าเนาะลวดลายเปิ้นใจเป็นนั้นลายปูนปั้นนะครับลักษณะลวดลายอ่อนช้อยนะก็จะดูแตกต่างกันนะครับซุ้มประตูนี่เป็นซุ้มหงพญานาคนะครับรูปแบบลวดลายเป็นแบบโบราณเนาะแล้วก็เหนือซุ้มประตูขึ้นไปมีรูปปั้นพญานาคนะครับใจห่างปันกันผมมาแน่ใจว่าอันนี้นี่ของเก่าก่อนนะครับก็ว่าต่อเติมมาใหม่เพราะทางข้างนี้เปิ้นเขียนว่าพุทธศักราช2,500 นะครับก็น่าจะเป็นปีที่เปิ้นมาทำการบูรณะนะครับส่วนตัวซุ้มประตูนี่เป็นลายปูนปั้นนะครับเป็นรูปแถวนกยูงนะครับมีดอกบัวแล้วก็มีมังกรคายพญานาคนะครับแบบล้านนา
หน้าตามันบ่เหมือนเมื่อก่อนสมัยบเดียวนะครับดูจะเหมือนจีนๆหรือว่าอย่างไปสักน้อยหนึ่งนะครับเนาะกลางซุ้มนี่ก็มีรูปปั้นนกยุงลำแพนนะครับลวดลายเป็นลายหลังแหอย่างอยู่ตัวนะครับบานประตูไม้นี่ก็เปิ้นก็เซาะล่องทำใหม่นะครับน่าจะทำใหม่ในคราวบูรณะในใหม่นี่นะครับเนาะคราวนี้เรามีโอกาสเปิดเข้ามาทางในจะหันว่าผนังเปิ้นทาสีขาวเรียบนะครับผมมีการตกการแต่งใดๆสุดห้องเปิ้นก็มีอันฐานชุกชีนะครับแล้วก็มีแต้นแก้วแล้วก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นักตะใดครับผิวเปิ้นเป็นสีทองส่วนจีวรเปิ้นนี่เป็นสีน้ำตาลแดงนะครับเป็นสีกักว่าอันเดอปางชนะมารครับผมมาแน่ใจว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นโลหะก็ว่าเป็นอันปูนนะครับมีพระพุทธรูปองค์น้อยๆอยู่ตรงข้างนะครับบนแท่นแก้วลนบนนั้นฐานชุกชีนี้เพิ่นก็ยังมีห่อพระธรรมวางอยู่หลายชุดตึงซ้ายตึงขวานะครับก็เห็นว่ามีห่อธรรมนะครับห่อพระธรรมปั๊บพระธรรมนี่นะครับอยู่นักอยู่นะครับฐานชุกชีแล้วก็แต้นแก้วเปิ้นอันตั้งหน้านี่นะครับประดับกระจกสีทำเป็นลวดลายดาว6แฉกแล้วก็บัวคว่ำบัวหงายเนาะใจอันกระจกสีแบนๆนี่นะครับพอเราเงยหน้าขึ้นไปทางบนนะครับจะหันว่าอันเพดานเหนือพระประธานเปิ้นนี่ก็จะทำเป็นช่องเหลี่ยมๆนะครับทางในก็มีลวดลายเป็นลายดวงดาวประดับกระจกเงานะครับเป็นลายดวงดาวพระอาทิตย์อะไรอย่างก็แล้วแต่นะครับประดับด้วยกระจกเงาก็เปิ้นอุปมาณว่าเป็นท้องฟ้ายามกลางคืนเนี่ยครับประมาณเปิ้นจะทำอย่างอันนะครับลวดลายพระพุทธรูปองค์น้อยๆตั้งข้างพระประธานนี่ก้อยไปก้อยมารูปร่างจัดงามครับดูนุ่มนวลอ่อนหวานยิ้มออกละไมเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นของเก่าของใหม่นะครับแต่ว่าก็งามครับสำหรับพระพุทธรูปองค์นี้ครับตั้งในก็มีส่วนชำรุดพ่องแล้วเนาะสำหรับอันโบสถ์หลังนี้นะครับเราก็จะเตียวออกจากโบสถ์ไปเนาะครับเราก็มาดูลวดลายบานประตูสักหน่อยครับตะกี้เข้าไปเว้ยบัดนั้นได้กอยนะครับก็จะเห็นว่าประตูตั้งลุ่มเปิ้นนี่ก็จะเป็นลายหงส์นะครับส่วนตั้งบนนี่เป็นเครือดอกพุตานนะครับใช้วิธีการเซาะล่องเป็นเส้นเอาเนาะแล้วก็เอาสีทองมาทาตามลวดลายนะครับประมาณอย่างอันครับจากทางด้านในโบสถ์นี่นะครับเขาก่อนออกมาเขาก็จะหันว่าติดกับหัววัดนี่นะครับเราลองไปทางใต้นะครับจะผ่านศาลาเพื่อนจะมีศาลาโล่งๆโป่งๆอยู่นี่หลังนะครับแล้วก็ผ่านไปปุ้นก็จะมีหอกองอยู่นะครับเตียวหันหลังคาสีแดงๆเนาะจากหอกองมาก็จะหันว่ามีศาลเสื้อวัดนะครับมีหอเสื้อวัดอยู่ที่นี่ก็ตั้งในบ่มีอย่างครับโล่งๆเพิ่นก็ทำง่ายๆนะครับอาจจะมีอย่างศาลอย่างแหมสักน้อยนะครับแต่ว่าตั้งในศาลานี่มีพระพุทธรูปทรงเครื่องนะครับเป็นปางเรือนแก้วนะครับก็จัดงามครับบ่ค่อยหันอย่างนี้ที่ไหนนะครับใกล้ๆก็จะมีซุ้มพระอุปคุตนะครับซุ้มพระอุปคุตองค์นี้ก็แปลกนะครับเพราะว่าเป็นพระอุปคุตปางชนะมารนะครับบ่ได้อุ้มบาทบ่ได้อย่างนะครับแต่นั่งเป็นปางชนะมารเตียวต่อแม่มสักน้อยก็จะเห็นว่ามีเป็นเหมือนกับอย่างมณฑปนะครับเป็นมณฑปสีทองเพื่อท้องว่าหอเทวดาทั้ง4หอเท้าทั้ง4นะครับตั้งลุ่มก็ถ้าจะเป็นของพระแม่ธรณีนะครับที่เป็นซุ้มอยู่ทัดมาก็จะหันว่ามีผู้ปั้นของพระอุปคุตนั่งบนดอกบัวนะครับตั้งลุ่มมีพญานาคเคียนอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นพระอุปคุตที่เปิ้นมีบาทอยู่นะครับเอียงคอน้อยๆนะครับเพราะว่าพระอุปคุตปราบมารนี่ครับจากนี้เขาก็จะมาถึงส่วนหน้าของวิหารนะครับเป็นทางด้านทิศตะวันออกของวิหารครับที่เราหันตั้งแต่แรกนะครับตั้งหน้านี่ก็จะมีป้ายประวัติวัดบวกก้างครับของศิลปากรก็ครับเพิ่นมาทำไว้เนาะก็จะเห็นว่ามีประวัติถึงภาษาไทยภาษาฝรั่งภาษาจีนเนาะครับ
เพิ่นก็เขียนไว้นะครับว่าวัดนี้เป็นจะได้มาอย่างใดนะครับทำไมถึงมาห้องว่าเป็นวัดบวกกลางอีเนาะตรงข้ามกับหน้าวิหารนี่ก็มีซุ้มประตูทำเหมือนกับบริเวณพระธาตุนะครับแล้วก็มีลิงอยู่2ตัวนะครับพระวิหารนี่ก็มี2หลังติดกันเป็นวิหารแฝดนะครับเพียงแห่งเดียวนะครับที่เต้าที่หันมาหน้าบันแนบข้างเพิ่นตกแต่งลวดลายจัดงามครับตั้งหน้ามีหูปปั้นสิงโต2ตัวนั่งอยู่บนแท่นนะครับจะหันว่าสิงโตนี่ก็จะมีลักษณะเหมือนของพม่านิดหน่อยนะครับแล้วก็ตั้งหลังจะเป็นช่องหน้าต่างของประตูวิหาร2อันช่องหน้าต่างมาจนกันพอดีนะครับตัดตรงกลางลวดลายหน้าบันเป็นไม้แกะสลักหูปลิงชูเครือดอกพุตานนะครับส่วนนั้นตัวลวงพึ่งอย่างนี้ของเปิ้นก็มีหูพญานาคมีปีกแล้วก็เอาหางมาเคียนกันนะครับแล้วก็มีลวดลายเป็นลายกระนกลายอันเครือเขาอย่างนี้นะครับซุ้มประตูเปิ้นนี่เป็นซุ้มพญานาคแล้วก็มีตัวเหงานะครับส่วนยอดเป็นทรงปราสาท3จันนะครับบานประตูของเปิ้นเป็นไม้แกะสลักครับบ้านประตูอันแกะสลักเรื่องราวพระพุทธเจ้านั่งภาวนาใต้ต้นไม้นะครับแล้วก็มีเล่าประตูนี่ครับน่าสนใจเล่าประตูจัดงามเลยครับเป็นรูปพานเนาะด้านนี้นะครับแล้วก็มีพญานาคเขียนมานะครับเขียนมาที่ตรงกลางนะครับโอ้จัดงามดูมาหลายตีแล้วครับยังบานอันเล่าประตูงามอย่างนี้นะครับเนาะส่วนตั้งลุ่มของประตูนี่สลักเป็นหูปลิงกับลังคุดน้ำบ่ออยู่หน้าพระพุทธเจ้านะครับซึ่งน่าจะเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านนะครับชื่อว่าบ่อข้างนี่นะครับบ่อข้างนี่เนาะตอนหลังนี่มาเพี้ยนเป็นบวกก้างไปเหี่ยจะได้บ่ฮู้นะครับส่วนนั้นกรอบหน้าต่างนี่ทำเป็นซุ้มโหงนะครับดูดีจะเป็นซุ้มโหงแล้วก็มียอดเป็นทรงปราสาท3จันนะครับบานประตูเป็นนั้นลายเครือดอกพุตานแกะสลักละเอียดงดงามนะครับไม้เป็นแกะได้จัดดีเลยครับมาดูบานประตูตั้งใต้นะครับตั้งใต้แกะสลักเป็นเรื่องราวของป่าไม้อุดมสมบูรณ์มีสัตว์ต่างๆนะครับอันนี้จะเห็นว่าหมอมีหูปพระพุทธเจ้านะครับส่วนตัวเล่าประตูเปิ้นน่าจะแกะเป็นหูปหน้าการกันอย่างนี้ผมบอกให้แน่ใจนะครับแล้วก็มีนาคมีหงอย่างตัวนะครับแล้วก็มีที่สำคัญมีลักร้อยนะครับเป็นลายลักร้อยยาวไปตามมันสันประตูนี่นะครับลวดลายแกะสลักบนประตูเปิ้นม่วนขนาดครับแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นี่ในสมัยก่อนนะครับมีลิงมีก่างมีหมีมีนกนะครับมีน้ำผึ้งแล้วก็มีดอกอันเป็นดอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดอกไม้นะครับเป็นดอกกล้วยไม้อย่างนี้หลายพันนะครับอยู่ในนี้ก็จะเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับของพื้นที่ที่เป็นป่าเป็นอย่างของพื้นที่นี้ในสมัยก่อนเนาะมีบวกมีน้ำอยู่ตรงลุ่มตัวนะครับกลางซุ้มหน้าต่างกู้บานเลยก็เพื่อนจะทำเป็นลวดลายปูนปั้นเป็นรูปธรรมจักรอยู่ในเครือดอกพุตานนะครับสวยงามอ่อนช้อยนะครับน่าจะเป็นของที่อันทำมานะครับน่าจะเป็นของเก่าที่เพื่อนทำมาเนาะส่วนบานหน้าต่างนี้ลวดลายเหมือนกันหมดครับกู้บ้านเลยนะครับจะเป็นลายอันดอกพุตานเป็นเครือดอกพุตานอย่างนี้นะครับจากอันบริเวณหน้าวิหารแฝดที่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นะครับเป็นแลนด์มาร์กนะฮะเขาเตียวย้อนปิกไปตั้งหลังโบสถ์สักหน่อยนะครับเขาจะไปตั้งหลังศาลาอเนกประสงค์นะครับซึ่งอยู่หลังพระโบสถ์นี่นะครับก็ลวดได้เตียวดูไปตัวนะครับว่าอันด้านข้างโบสถ์ด้านข้างวิหารของพวกนี้ครับก็มีความงดงามนะครับเป็นแลนด์มาร์กของวัดเปิ้นว่าอันเตอจากหน้าวิหารนี่เราย้อนปิกมาหลังโบสถ์นะครับที่อันศาลาอเนกประสงค์นี่นะครับก็จะมีทางเตียวไปทางเหนือนะครับเตียวไปทางเหนือสักหน่อยก็จะหันว่ามีอันอาคารเป็นเหมือนศาลานี่อยู่นะครับแล้วก็มีอาคารคอนกรีต2ชั้นอยู่ตรงหลังปุ่นนะครับด้านนี้จะมีศาลาเปิ้นเขาว่าเป็นศาลเสื้อบ้านนะครับหรือว่าเป็นใจบ้านของคนชาวยองนะครับเพราะว่าคนแถวนี้เนี่ยเป็นคนยองนะครับคนยองที่เปิ้นมาอยู่กันแถวนี้สมัยพระเจ้ากาวิระแล้วก็ครับเนาะ
ในอาคารนี้ก็จะมีเสาไม้5 ต้นนะจุ่มกันอยู่นะครับผมมันแน่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับเสาหลักเมืองหรือเปล่านะครับแล้วก็มีศาลน้อยๆตั้งอยู่แห่งหลังนะครับนั่นก็คงจะเป็นใจบ้านนี่นะครับเนาะเพราะว่าเป็นเสาหลักเมืองได้ก็ฮะ เพราะว่าเป็นใจบ้านไปก่อนนะครับใกล้ๆกันนี่ก็จะมีอาคารซึ่งแต่เดิมน่าจะเป็นคุ้มหลวงนะครับของแล้วก็มีรูปปั้นนะครับของเจ้ากระหม่อมสุริยะวงศานะครับเป็นเจ้าหลวงเมืองยององค์ที่34นะครับที่เปิ้นต้องย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่ในสมัยอันเก็บคนใส่เก็บพักใส่ซ่าเก็บข้าใส่เมืองอย่างประมาณจะอั้นนะครับเนาะอันนี้เปิ้นก่อสมัยพระเจ้ากาวิระนะครับมาอยู่ที่นี่มาปักหลักฐานเป็นอันชุมชนชาวยองอยู่ที่นี่นะครับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ว่าขนาดลิงข้างยังหูทำทานเพื่อสุขของคนอื่นนะครับเราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็พึงทำทานเพื่อสุขแห่งตนตัวเก่านะครับแล้วก็ผู้คนรอบข้างนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดีนะครับจากลุงตีโมครับสวัสดีครับ